ไปตามหาร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเยเมนขึ้นชื่อที่นี่อร่อยมากๆค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาเที่ยวทั่วนิวยอร์กกันอีกแล้วนะคะจริงๆต้องบอกว่านิวยอร์กเนี่ยที่เที่ยวเยอะมากค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพาร์ควอลล์สตรีทนะคะหรือว่าลองไอแลนด์แต่จะมีอยู่ที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่านอกจากนักท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่เคยได้ยินหรือว่าได้ยินแล้วไม่อยากไปแล้วนะคะคนนิวยอร์กเองเนี่ยก็ยังไม่กล้าไปกันเลยเพราะเขาบอกว่าเป็นย่านที่อันตรายมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมอันตรายถึงขนาดที่ว่าพอพูดถึงชื่อนี้ปุ๊บนะคะทุกคนนึกถึงปืนยาเสพติดมาเฟียแก๊งความตายค่ะที่เราจะพากันไปวันนี้นะคะก็คือ The Bronx ค่ะเป็นย่านที่เขาบอกกันว่าน่ากลัวที่สุดแต่เราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความน่ากลัวเนี่ยมันมีเสน่ห์มีความน่าสนใจมีความเป็นชุมชนอยู่เราก็เลยจะขึ้นรถไฟไป The Bronx กันค่ะนี่เลยนิวยอร์กซิตี้ที่กู๊ดพาทุกคนมาเที่ยวกันนั้นนะคะเขาจะมีอยู่ 5 ย่านด้วยกันแมนฮัตตัน สแตทเทนไอแลนด์ บรูคลิน ควีนส์ แล้วก็เดอะบรอนซ์ค่ะซึ่งถ้าเราพูดถึงชื่อเสียงของเดอะบรอนซ์นะคะก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นถิ่นกำเนิดของฮิปฮอปบีบอยการ MC หรือแม้แต่กราฟฟิตี้ที่ดูเก๋ดูเท่นะคะเราเนี่ยจะได้เห็นกันอยู่ทั่วทุกที่เลยแต่ถ้าพูดถึงชื่อเสียชื่อที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะก็ต้องพูดถึงแก๊งอาชญากรรมมากมายที่เป็นบ่อกเกิดของปัญหายาเสพติดการปล้นค่ะจนเดอะบรอนซ์เนี่ยกลายเป็นย่านที่ใครก็ไม่ค่อยอยากจะมากันค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะทุกคนกู๊ดจะพามาที่เดอะบรอนซ์เพื่อมาที่ชุมชนหนึ่งที่กำลังพลิกฟื้นภาพลักษณ์ที่ดีงามของเดอะบรอนซ์กันเราจะไปเที่ยวชุมชนชาวเยเมนย่านปลอดภัยในดงอาชญากรรมของเดอะบรอนซ์กันค่ะถ้ายังจำกันได้นะคะคุณผู้ชมรถไฟที่เรานั่งครั้งแรกเนี่ยหมายเลข 1สีแดงเหมือนกันคนจะเยอะมากเลยปรากฏว่าผิดสายค่ะกูขอโทษกูผิดไปแล้วอะแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วนะคะเป็นสาย 2ก็จะพาเราไปถึง Bronx East Park ค่ะอยู่สุดนู้นเลยนะคะซึ่งกว่าจะไปถึงเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ45นาทีได้เพราะว่าจากจุดที่เราเริ่มอะค่ะคุณผู้ชมโคลัมบัสเซอร์เคิลมันอยู่ทางกลางเมืองแมนฮัตตันเนาะเราต้องข้ามสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คข้ามฮาร์เลมข้ามแม่น้ำฮาร์เลมแล้วก็ไปจนเกือบจะสุดเลยนะคะตัวของบรอนซ์นั่นเองซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะแมนฮัตตันตอนนี้ก็เลยจะมีเวลาพอสมควรเลยในการนั่งดูนะคะรอบๆว่ารถไฟใต้ดินของเราเป็นยังไงบ้างคนโล่งมากเลยค่ะเราจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เนี่ยคือเท่าที่นั่งมาเสียงดังมากเลยนะใช่ไหมพี่ท็อปเราว่ามันเสียงแบบดังมากแล้วก็รถเขาจะไม่นิ่งนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูรถจะโยกซ้ายขวาตลอดเลยมาตอนแรกก็ไม่ชินเหมือนกันตอนนี้เริ่มชินมีความรู้สึกเคลิ้มๆทำให้หลับได้ง่ายค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะถึงนะคะสำหรับสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวชมกันในบรอนซ์ค่ะอยู่นิวยอร์กมาหลายวันเนาะสถานีรถไฟอะตรงชานชาลาปกติคนจะออกันเป็นร้อยเลยตอนนี้รู้สึกเหงายังไงก็ไม่รู้ค่ะไม่มีใครเลยตรงนี้เราอยู่บรอนซ์พาร์คอีสต์ย่านที่เราจะไปอ่ะคือต้องบอกว่าบรอนซ์มันมีหลายย่านมากเลยคุณผู้ชมย่านที่เราจะไปเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับบรอนซ์พาร์คอีสต์ก็จะเป็นย่านของชุมชนหนึ่งซึ่งจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเพราะว่าบรอนซ์เนี่ยนอกจากจะเป็นหลายคนคิดว่าเป็นถิ่นคนดำใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีชุมชนจากทั่วโลกเลยมาอาศัยอยู่กันจากแอฟริกาก็มีจากตะวันออกกลางก็มีนะคะจากแคริบเบียนก็มีเดี๋ยวเราจะไปที่ชุมชนนี้กันแต่ว่าตอนนี้เราต้องหาทางไปก่อนนะคะเพราะว่าจริงๆการขนส่งที่นี่จะไม่สะดวกเหมือนกับในกลางเมืองแมนฮัตตันเนาะบางทีต้องเดินบางทีต้องขึ้นบัสบางทีมันจะมีแบบซอยเล็กซอยน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องขอเวลานิดนึงนะคะเพิ่งเคยมาเหมือนกันคุณผู้ชม
question. We are looking for White Plain Road. Which What's side? the number on White Plains Road? We want to go to a cafe. It's in Little Yemen. Who? It's in Little Yemen. It's supposed to be Yemen? White. Yeah. Okay, that's White Plains Road. See that sign? Oh, That's great. right there. Just go left. I'm to the right. Left. All the Yemenis and stuff, they're all in that area. So it's all to the right. Yes. Well, most of that area is Yemeni or Arabs. You see them. So the house number you see. So we want to go to a restaurant there, but we're quite I lost. think they're all in that. They're all on that. Okay. To the Thanks. right. That's White Plains Road. Where that bus is. That's White Plains Road. Cheers. Thank you.โอ้มาก็หลงแล้วนะคะ ไปทางไหน เขาชอบเปิดเพลงกันเนาะ ดูมีความฮิปฮอป ถ้าดูจาก GPS เนี่ย คือต้องตรงไปค่ะ สุดทางเดินเลยค่ะ ตามพี่เขาไปไหมไม่ทันใช่ไหม ที่นี่ไปให้ข้ามระยะเวลาน้อย ใช่ มาก ที่เนี่ยจะบอกว่ามันไม่เหมือนแมนฮัตตันเลยคุณผู้ชม ถ้าใครจำได้คือแมนฮัตตันมันจะแบบคนเยอะกว่านี้เนาะ รถน้อยกว่านี้ แล้วถนนหนทางมันจะสร้างมาเพื่อให้จักรยานให้คนอย่างเงี้ยสามารถสัญจรไปมาได้ง่ายขึ้น อันเนี้ยเอาจริง ๆ มีความรู้สึกเหมือนเมืองไทยนะ คือ เน้นรถ แล้วก็ตึกไม่ได้สูงมาก ตึกก็จะเป็นบ้านคล้ายๆทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ยค่ะ ต่อกันไปเรื่อยๆ และที่เห็นมีเยอะมากเลยอะแทบจะทุกที่เลยคือกราฟฟิตี้ค่ะ หรือถ้าเรียกให้เพราะๆก็สตรีทอาร์ตค่ะแต่มันมีความเท่ของมันนะ คือมีความรู้สึกสมละที่บอกว่าเป็นแหล่งกำเนิดของฮิปฮอปของนะแรปเหรอ แรปเปอร์ ฮิปฮอปแรปเปอร์ของแบบ MC ความเป็นสตรีทพี่ทอมว่ามันน่ากลัวไหมทุกคนคือตอนที่บอกว่าจะมาบรองซ์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่คือเพื่อนๆที่เมืองไทย แม้แต่คนที่โรงแรมหรือว่าคนที่เราถามทางเขาจะงงมาทำไมมีอะไรเหรอบรองซ์มันน่ากลัวมากเลยนะ อะไรแบบเนี้ยคือพอมาถึงปุ๊บไม่ได้มีความรู้สึกถึงความน่ากลัวเนาะ บอก รู้สึกไง ดีกว่าว่า หลายๆ คนอาจจะมีภาพจำ จากหนัง จากหนังจากภาพยนตร์จากภาพข่าว อือฮึ ต่างๆ ซึ่งเหตุการณ์พวกเนี้ยบ้านเราก็มี ใช่ไหม ใช่ ปล้นกันวิ่งราวฆ่ากัน อือฮึ มันมีหมดอะฮะแต่ทีนี้ว่าพอมันเป็นภาพจำแล้วเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย อืม พอมาถึงบ้านเขาบอกเฮ้ยอย่ามาดิไปทำไม อันตราย เฮ้ยโซนนั้นใครเขาไปใครเขาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าถามว่าถ้าเราไม่ได้เดินใส่ทอง10 บาทเพชรเม็ดละ2 ล้านอะไร ทั้ง เงี้ย ตัวมีแต่ของมือสองก็คงไม่เอาเนาะ อารมณ์อย่างนั้นคือเหมือนกับเราก็เป็นนักท่องเที่ยวก็มาเดินชมเมือง ใช่ ประมาณอย่างนั้นดีกว่า เราสังเกตอย่างหนึ่งไว้ว่าตรงเนี้ยจะเริ่มมีภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือตรงไปข้างหน้าเห็นไหมคะ ครับผม จะเป็นภาษาอาหรับเมื่อกี้ที่ถามคุณพี่ที่อู่ซ่อมรถแต่ที่เขาใจดีชี้มา แล้วก็รีบ เขาบอกว่าโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่คนเยเมนที่เขาอพยพมา จากตอนที่มีสงครามมาอยู่กัน เราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตคนเยเมนกันค่ะกูดเนี่ยตั้งใจมาที่นี่ในช่วงเวลากลางวัน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็แอบกลัวเรื่องของความปลอดภัยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คุณผู้ชมคะพอได้มาถึงที่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าชุมชนเนี้ยก็เหมือนหมู่บ้านทั่วไปเลยล่ะค่ะ อาจจะไม่ได้มีตึกสูงไฮโซแบบแมนฮัตตันแต่ก็ไม่ได้เต็มไปด้วยสมาชิกแก๊งมาเฟียไล่ล่ากันบนท้องถนนที่นี่นะคะเป็นบ้านผู้อพยพชาวเยเมนจำนวนหลายหมื่นคนที่เขามาสร้างอนาคตใหม่ในอเมริกากันค่ะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าร้านค้าในย่านนี้เนี่ยจะมีป้ายภาษาแปลกตา มีร้านขายของแปลกๆที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นกันนักนะคะ แต่ว่าที่แรกของการมาของเราวันนี้ก็คือร้านอาหารขึ้นชื่อของชุมชนนี้ค่ะ ตอนแรกก็แอบกลัวนะบอกพี่ท็อปเลยว่าพี่ท็อปเขาบอกว่าที่นี่มันแบบดุเดือดน่ากลัวมากๆมาเดินแล้วก็โอเค แต่ตอนนี้ที่ดุเดือดมากๆคือท้องร้องค่ะ จะไปตามหาร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเยเมนขึ้นชื่อที่นี่อร่อยมากๆค่ะอย่าเพิ่งมองโดมิโนพิซซ่าสิคะพี่ท็อป เพิ่งเคยเห็นรถขนส่งแล้วเป็นรถแบบรถพิซซ่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ขนาดนี้เลย
แต่เขาบอกว่าสมัยก่อนน่ะบรุกลินกับบรอนซ์ก็จะเหมือนกับโหดๆเถื่อนๆพอๆกันเลย แต่ตอนหลังบรุกลินเนี่ยฮิปสเตอร์เขาไปอยู่กันมันก็เลยแบบกลายเป็นนาเก๋ๆไปแล้วแต่บรอนซ์ยังมีความเถื่อนๆอยู่ ครั้งแรกในอเมริกาครับที่เห็นแมวเดินอยู่ตามถนนครั้งแรกในอเมริกาเลยที่เห็นแมว Sophie ว้าว Camilla Hello Camilla Hello Sophie เพราะว่าคนที่นี่เขาเป็นมิตรมากเลยนะ ใช่เขาก็ เดิน บอก ผ่านนี้แบบทักตลอด เอ้ยนั่นแมวฉัน แมว เอ้ย น้อง ที่ เมีย นี่ ฉัน ดีไม่ใช่แมว Fish Market ว้าว White Plains มันจะมีอะไรเจ๋งๆเยอะ มีร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเยเมนด้วย อยากรู้ไหมคะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเยเมนมีอะไรบ้าง ต้องไปลอง กูก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้กูอยากกินค่ะ คือที่นี่มันเหมือนเป็นชุมชนที่ทุกคนอยู่ผสมผสานกันเนาะ มองถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโบสถ์ ร้านอาหารเยเมน กินอาหารเยเมนครั้งแรกในชีวิต ครับผม เข้ามานั่งปุ๊บ รู้สึกเหมือนฟู้ดแลนด์ถูกและดีทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็ตัวเขาก็อยู่ตรงนี้เลย เป็น Open Kitchen คนเสิร์ฟที่นี่ลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนชาวเยเมน เป็นชาวมุสลิมค่ะ แล้วก็จะมีอาหารของเขาน่ากินอ่ะ เป็น 2 ภาษาด้วย Yeah, we don't know what to order. What do you like eating? Pasta. Fasa. What is it? Like It has, vegetables? like, chicken, soup, Chicken. like tomatoes. and stuff. Okay, so we have this one, and the gentleman there, we should try the Serbian with lamb. Yeah, so this and this. Thank you. Do you have Coke? Coke? Soda. Okay, thank you. น้องเขาอาจจะเห็นว่าเหมือนแบบเป็นคนเอเชีย2 คนที่แบบเดินเด๋อๆเข้ามาในชุมชนคนเยเมนแล้ว สั่งอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ถามคนไปทั่วเลยว่าสั่งอะไรดีเขาก็เลยมาช่วยเหลือตรงนี้ แต่ทุกคนเป็นมิตรมากนะ คือแบบเดินเด๋อๆด่าไปถามเขาเขาก็ตอบนะยิ้มให้ทุกคนเขาแบบเอ๊ะมาทำอะไรกัน อยากลองอาหารเยเมนเหรอไม่เคยลองใช่ไหมว่ามีแป้ง ทำไมเขาหอมแก้มกันหรือเป็นวิธีการทัก ก็แบบได้ที่ มันเป็นวิธีการทักของคนใช่ผู้ชายอาหรับเขาจะหอมแก้มกันเราจำได้แล้วthank you what do you call this one Lamb. huh Lamb. lamb what sobi so the name hello what do you call this one This is fasa. oh the fasa Fasa is meat. and you eat with your hands The bread. and the bread and this is This is soup. Salad. Spicy. what's your name My name is Salah. Salah nice to meet you Nice to meet you too. thank you ขนตายาวเนาะผิวเข้มเนาะกินอาหารดีกว่าค่ะ อ่ะมันก็จะมีที่บอกดำๆเมื่อกี้นะฮะมันคือเหมือนแป้งนาน ก็คือเป็นขนมปังอบไหม เหมือนเป็นแป้ง คือต้องบอกว่าตั้งแต่โซนอินเดียมาจนถึงโซนตะวันออกกลางถึงแอฟริกันนะคะ เขาจะทานแป้งเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆแบบเนี้ยอันเนี้ยก็คล้ายๆแป้งนานกูคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วจากที่กูสังเกตคือทุกคนเขาจะฉีกใช้มือ เขาก็จะใช้มือจิ้มลงไป เราก็ไม่เป็นเหมือนกันเนาะเราก็ตามคนอื่นเขา บอกว่าอันนี้เป็นเหมือนกับน่าจะเป็นแรมก็คือแกะ อืม เหมือนผัดแกะที่น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกป่ะคะ แกง แกงแกะน้ำคลุกคลิก ไม่เคยกินเลย แต่กลิ่นหอม มีความชีสๆนิด เป่าให้ดีเป่าให้ดี ๆ อันนี้อร่อย
อันนี้คือตัวเนื้อแกะก็อร่อยค่ะ มันจะเป็นเนื้อแกะเหมือนเนื้อแกะบดเนาะ จะไม่เป็นชิ้น ใช่ แต่ว่ามันจะไม่คาวเหมือน คือบางทีอยู่เมืองไทยอ่ะเขาใส่เครื่องเทศไม่ถึงแกะแท้จะมีกลิ่น อันนี้คือเครื่องเทศหอมอืม ว้าว อ้าวโอ้โห เยอะมาก and that's the That's the kapsa. kapsa that's the fried rice oh the kapsa Meat. like the Saudi kapsa Look like, yeah. This is Yemeni kapsa. better ก็คือข้าวผัดซาอุเนี่ยแหละค่ะที่เราเคยอยู่เมืองไทยทานกัน แต่เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ข้าวผัดซาอุนะคับซ่านี่คือข้าวผัด จะมาบอกมันซาอุไม่ได้เพราะว่าของเยเมนดีกว่าได้กินอบเชยหอมมาก เทศเน้นๆนะ คือหลายคนเห็นแบบนี้นึกว่าข้าวผัดใช่ไหมคะ เหมือนบ้านเราไหมไม่เหมือนบ้านเราเขาจะเน้นเหมือนมีพริกไทยใช่ไหมมีเผ็ดมีเปรี้ยวเนาะเน้นเปรี้ยวๆใส่บีบมะนาว แต่อันเนี้ยมันเน้นหอมเครื่องเทศมากเลย แล้วตัวข้าวมันจะไม่เกรียมเนาะเหมือนบ้านเราอ่ะถ้าจะผัดให้อร่อยกระทะต้องเกรียมใช่ไหม ต้องไม่ไหม้หน่อย อันเนี้ยเหมือนเขาใช้ในการอบ ให้ความร้อนมันค่อยๆระอุขึ้นมา มันจะมีความหอมของเครื่องเทศอยู่ แต่มันจะไม่มีความเกรียม ไม่มีกลิ่นน้ำตาลไหม้กลิ่นข้าวไหม้แต่กลิ่นแกะอะมากแล้วเนื้อฉ่ำมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ผัดเนาะเขาเหมือนค่อยๆให้ความร้อนมันระอุเข้าไปอะมันจะนุ่มมันจะฉ่ำมันจะหอม อันนี้คับซ่ารู้แล้วว่าของเยเมนอร่อยจริงเป็นไงคะกูรูด้านการกิน ร้อนนะ นี่เขาจะเขียวๆมีความเขียว เหมือนพริกหนุ่มเลยแล้วก็ผมลงไปในข้าวได้เลยคลุกข้าวนิดนึงอร่อยขึ้น10 เท่าตัว ไม่ได้ทำฟิสบัมด้วยอ่ะมันทำไงนะ อย่างเงี้ยเหรอ แม่ให้ทำผู้หญิงกับแม่ท อ้าวอยากเล่นบ้างอ่ะ โอ้ยฟิสบัมอ๋อที่นั่ง ำไม่ได้ นะทำไงเหรอทำอย่างเงี้ยเหรอ เตะอีกเตะอีก Is that how you do the fish bump? Like sorry like this เห็นไหมได้แล้ว พี่ท็อปอ่ะนิสัยนี่น่ารักเลย ก็อยากเล่นบ้างอ่ะ หลังจากที่ทุกคนบอกว่าบรอนซ์น่ากลัวบรอนซ์อันตรายและต่างๆนานามาแล้วก็ไม่รู้สึกอันตรายค่ะ รู้สึกอิ่มค่ะ เป็นมิตรด้วย เป็นมิตรน่ารักมาก ตอนเข้ามาตอนแรกคืองงนะ แล้วเมื่อกี้ก่อนออกจากร้านไม่ได้ถ่ายไว้ อือฮึ คือเขาก็แบบทักทายแบบเฮ้ยอาหารเป็นยังไงขอให้วันนี้แบบเป็นวันที่ดีเลยนะแบบว่า ใช่ enjoy ย่านนี้นะอะไรแบบ นี่ไง มีสวีทส์ด้วย เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นของคนเยเมน spreadable processes มีภาษาอาหรับิกด้วยนะ เอาไหม มันต้องไปโรยเกลือ ซื้อเกลือไปด้วย ไม่เอา คือต้องบอกว่าคนอาหรับเขาจะทานทั้งพวกอาหารอย่างนี้ด้วยแล้วก็อาหารหวานก็จะหวานจัดมากเลยเนาะช็อกโกแลตทานหมดนี่อยากให้ดูว่ามันเป็นภาษาอาหรับด้วยนะ แล้วที่นี่ก็จะขายเป็นเนื้อวัวอย่างเดียวเลย เนื้อวัวแล้วก็จะมีตาฮาลาลทุกอัน ที่บอกว่าเขาทานถั่วกันเยอะมากอะถั่วกับผลไม้แห้ง อันนี้มาเป็นแบบเป็นเซตให้เลือกเลยกะเพรา ชัดแล้วอย่างนี้ไปผัดกะเพราให้แม่กิน ไม่เวิร์กค่ะ ไม่พอใช่ไหม ไม่เวิร์กอ้อยในน้ำเชื่อม โห ชาวเกาะดังไปไกลถึงเยเมนนะคะซุปเปอร์เยเมนก็มีชาวเกาะมีหลาย ๆ อย่างที่งงมากเลย แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะลองไปกินดูค่ะ เราจะพาไปเที่ยวต่อ จริง ๆ มาย่านนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะพาทุกคนไปไหนก็อาจจะแค่พามาเดินดู วิถีชีวิตคนเนาะบรรยากาศที่เขาบอกว่าน่ากลัวจริง ๆ มันไม่ใช่เนาะจะได้เข้าใจกันใหม่
สงสารบรองซ์โดนหาว่าเป็นที่น่ากลัวตลอดเลย ตอนนี้นี่เป็น Hello Yeah, only good น่ารักอ่ะนี่ไง โอ้โห จำได้ไหมคะที่กู๊ดบอกว่ากู๊ดสงสัยมากเลยอะตอนที่เข้าไปในร้านอาหารอะแล้วทุกคนเขาคาดเป็นดาบแล้วก็มีเหมือนเป็นสะพายแร่งอะค่ะ ที่ใส่ดาบไว้ ร้านนี้ขาย เยอะ โอ้โหเยอะมากอะเป็น ก็ ชุ มา ด เป็นทั้งชุดเลย เป็นชุดนักรบเยเมนเลยค่ะ แล้วก็มีพรมสำหรับทำละหมาดด้วย มีไจนามาสมีรองเท้าแตะที่พามาหาเฮดสการ์ฟให้พี่ท็อปค่ะ นี่ไง we saw we went to the restaurant and there's people wearing the scarf. Yeah, Which I- one? How much is it That's 35. for him? Yeah, 35. Which one do you think for him? I don't know. And there's that color. What color you like? Like this Wow. Yemeni? yellow, yeah. Aha. Handsome. Thank you. Wasim. Wasim means handsome, right? Yeah, yeah. Yalla means let's go. Yalla, yeah, Let's yeah. go. Hurry up. Yeah, yalla, yalla, yalla. Yalla, yalla, yalla. Today's Eid, right? Yeah, I eat today. You working? Yeah, because nobody help me. Only Oh. Same price? same price, yeah. 35? 35. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Why you shy? How are you? I'm fine, thank you. How's everything? Yeah, Where is the Yemeni stuff? yes, we've been wandering everywhere for the scarf. Where you from? We're from Thailand, Bangkok. Where you from? Yemen. You do like that? Yeah. Is that the Yemeni style? Yeah, Yemeni style. Look, do like this. His name is the Gambia. Ganbia. กัน You see? Ah. Well, you in the Facebook or in the YouTube? In a YouTube, we come from Thailand and Thailand. yes, we want to try. Where we see this video at? We can give you the channel. Yeah. We want to try Yemeni food and then we went to the restaurant. How's the food? Oh, it's delicious. It's great. Can you try on him? How can you make him look more Yemeni? We think the way you dress is like a warrior dress. Yeah, it's so cool. เอาอันนี้นะ เอาอันนี้ปะ Okay, we want this one. Okay. เอาสีนี้ เพราะลายอย่างเงี้ยไม่เคย เอาไป2 อันไหมหรืออันเดียว โอ้เต็มบ้าน Okay, it's just one. Yeah. Thank you. 30. Thank you, my friend. โอ้จ่ายตังค์ I love your lashes. You have Thank long you. lashes. Thank you. That's Sulaiman. I was wondering where's that coming from. Assalamu alaikum. So I was in New York. I'm still in New York. This is my first episode of New York. Subscribe. Yeah, subscribe. It's nice to meet you. Thank you. Enjoy your eat โดนเจ้านายดุเลย เฮ้ย ไปขายของกันได้ไงทิ้งร้านนี้ไว้ เขาคุยเหมือนเขาทะเลาะกันแต่จริงๆ คนอาหรับเขาเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะ ตอนอยู่ที่อังกฤษน่ะตอนแรกนึกว่าเพื่อนทะเลาะกัน จริงๆ ไม่ใช่หรอกคุยกัน คุยเสียงดังไม่มีอะไร เป็นไงพี่ท็อปได้เครื่องแต่งกายคนเยเมนมาชนิดหนึ่งแล้ว เลยไม่รู้ว่าถ้าผ้าโพกแบบอาหรับเนี่ยเขาเรียกว่าชีมะ ไม่เท่าที่เราฟังเขาอะเท่าที่เราฟังเขาชิมักอะไม่ใช่ชื่อของชนิดผ้าเป็นชื่อของเส้นใหญ่ ที่เราฟังเขาเมื่อกี้นะอันนี้เราน่าจะเดินมา Morris Park กูรู้แล้วคุณผู้ชมทำไมที่นี่มันดูไม่ค่อยน่ากลัว เพราะว่า เพราะกูจำได้กูเคยอ่านว่าในบรองซ์เนี่ยมันใหญ่มาก มันจะมีบางย่านอย่าง South Bronx เนี่ยที่อันตรายที่สุดที่จะมีพวกแก๊งพวกคนฆ่ากันยิงกันแต่ Morris Park เนี่ยถึงจะอันตราย แต่ถ้าเทียบกันแล้วในย่านบรองซ์ปลอดภัยที่สุดค่ะ มอริสพาร์ค จากเยเมนที่เป็นชุมชนมุสลิมก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นสวนเป็นโบสถ์เนาะของทางคริสต์ก็มีด้วย
Boxing Club เขาต้องยืนตั้งกะใช่ไหม Hello. Are you barbecuing? ว้าว Wow. That is so cool. We can't do that in Thailand. What? We can't barbecue in front. Thanks. ดูสิ หอมมากอ่ะ คือมันแปลกมากเลย เขาอยากจะบาร์บีคิวหน้าบ้านเขาก็บาร์บีคิวเลยนะ ตรงนี้คือแบบหน้าถนนเลยแล้วเมื่อกี้แบบอุ้ยหอมจังเลยเขาบอกกินมะเขาเป็นมิตรมากเลยอ่ะ อุ้ยถนนกาฟิลด์แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าบ้านแถวเนี้ยมันไม่ได้สวยเหมือนในแมนฮัตตันเนาะ คนละอารมณ์ มันไม่ได้แบบสวยหรูหราไฮโซ แต่มันมีความเป็นชุมชนมากกว่าแมนฮัตตันนี่เหมือนบ้านใครบ้านมันนะคะ อ่า แต่เราชอบฟิลที่นี่มากคือกราฟฟิตี้เยอะมาก แล้วคนบางทีเดินอยู่อย่างเงี้ยเขาทักกันเขาก็จะทักกันแบบเหมือนในหนังเลยอะที่เขาทำฟิสบัมอะ สับโย วั ก ดดีต้องไม่มีใครเล่นกับเราเขาบอกผู้หญิงไม่ท ไม่ท ำเสียใจอะ ำเขาไม่เล่นกับผู้หญิง อืม โห 5 เหรียญ 150 บาทจริง ๆ ถูกมากนะ เราคิดว่า 300 บาทเนี่ย ต้องเป็นจานแบบแน่นอน ใหญ่พอชั่นเขาเยอะ นี่ไงบาร์เบอร์ปะ No homemade sweet กินดีกว่า ไม่ใช่เป็นร้านขนม อยากกินน่ะ วันนี้เป็นอีทด้วย อันนี้เหมือนขนมหม้อแกงบ้านเราเลย คล้าย อันนี้ทองหยอด อันนี้บัคลาวาปะไม่แน่ใจ เป็นขนมหวานอาหรับเนาะ We want to try some traditional Arabic dessert. We've never tried any. We want to try some traditional dessert. What would you recommend? What would you recommend? Which one do you think is best for us? You want to try something? Honey cake. Okay. Baklava mixed nuts, โอ้ เอาบัคลาวา mix nut ไหม อันนี้อร่อย pistachio. อ่า Baklava pistachio, baklava walnut, baklava bland. baklava pistachio please How many? up to Alright. See you later. Yeah. Okay. Inshallah. Everything religious. What country from? Thailand Thailand. Yeah. Egypt. City Alexandria. Alexandria Saffron อ่า nice to meet you thank you Have a good day bye bye เขาน่ารักกันทุกคนเลยเนาะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย ยินดีต้อนรับกลับมาอีกนะ ไลฟ์สุดคำ มาจากไหนอาหารเราอร่อยนะ ไม่มีความน่ากลัวเลยอะ ตรงนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่คุณว่าน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือในย่านแมนฮัตตันเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเช็คแคชชิ่งค่ะ ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เหมือนกับเงินด่วนเงินเรียวสินเชื่อแบบนี้แหละค่ะสำหรับเมืองไทยเนี่ยการเปิดบัญชีจะฟรีใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเปิดบัญชีไม่ฟรีนะคะ โดยเฉพาะใครที่ไม่ได้มีรายได้เยอะมาก อยากจะเซฟเงินเนี่ยเขาก็จะไม่มีบัญชีธนาคารค่ะวิธีทำถ้าเขาได้เงินมาปุ๊บหรือเป็นเช็คเขาก็จะมาขึ้นเช็คที่นี่ค่ะ แล้วร้านนี้ก็จะหักค่าธรรมเนียมไปนิดนึงนะคะทำให้ตรงนี้ค่ะเราจะเห็นเยอะมากในบรอนซ์นะคะเช็คแคชชิ่งค่ะ นี่แหละจริงๆ สมัยก่อนตรงนี้เขาบอกว่าจะมีคนอยู่หลายชนชาติหลายชุมชนอยู่กันมาก แต่พอช่วงหนึ่งที่เราได้ข่าวกันนะคะก็มีความไม่สงบในเยเมนใช่ไหมคะ
เขาก็มีการอพยพมาเป็นผู้อพยพที่นี่มาอยู่กันมากขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นชุมชนใหญ่ แล้วก็ได้รับการรับรองด้วยนะคะจากนิวยอร์กซิตี้เรียกชื่อว่า Little Yemen ค่ะมีธงชาติอยู่ตรงนู้นด้วยค่ะ จากการที่ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนเยเมนใน The Bronx นะคะทำให้กู๊ดเห็นเลยค่ะว่าจากย่านที่ในอดีตมีแต่ภาพลักษณ์แห่งความน่ากลัวความอันตรายเต็มไปด้วยความรุนแรงนะคะ ปัจจุบันกลายเป็นชุมชนที่มีความปลอดภัยน่าอยู่น่ามาเยี่ยมชม ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากชุมชนที่มีความเข้มแข็งมีการจัดการที่ดีมีการเคารพกฎกติกาค่ะใครมาเที่ยวนิวยอร์กแล้วอยากจะมาทำความรู้จักกับวัฒนธรรมเยเมนหรือว่าอยากจะมาเที่ยว The Bronx นะคะต้องมาที่นี่เลยค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ